ทดสอบพ่นไฟนะครับตะเกียงเจ้าพายุเปโตรแมกครับ828นะครับกระเช้าเล็กเยอรมันของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบครับเรียบร้อยแล้วครับไล่ระบบลมเสร็จหมดเรียบร้อยนี่ทดสอบพ่นไฟครับนี่ครับพ่นไฟใช้งานปกตินะครับแสงออกเป็นสีฟ้าเลยครับใช้งานได้สมบูรณ์แล้วครับถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันนะครับตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยสามารถฟื้นฟูให้กลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมทุกตัวนะครับสวัสดีครับ